แต่ทีนี้อาจารย์ชี้ประเด็นไปอีกจุดประเด็นหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงทุกครั้งรัฐรับผิดชอบเสร็จปุ๊บมันมีคนรับผิดไหมล่ะมันไม่มีไงประเด็นมันหายอ่ะอาจารย์พูดถูกแต่ผิดเวลามันจะผิดเวลาได้ไงในเมื่อถ้าไม่พูดเวลานี้ที่มันกำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วมันจะพูดเวลาไหนเยียวยาไหมเยียวยาแต่ต้องติดคุกต้องยึดทรัพย์และต้องปฏิรูปด้วยมิฉะนั้นประเทศของเราก็เสื่อมอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันครับอาจารย์เบียร์ผมเข้าใจเลยนะฮะดราม่าทัวร์ลงเยอะเหลือเกินกับประเด็นเรื่องของโรงเบียร์ที่ไฟไหม้นะครับแต่ถ้าฟังแบบเต็มๆก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะว่าในการอธิบายของอาจารย์เบียร์มันคืออะไรยังไงแต่เอาละมาถึงตรงนี้นะครับอาจารย์ยังยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยคือรัฐไม่ต้องรับผิดชอบจริงๆต้องเป็นเจ้าของร้านในการรับผิดชอบคือในมุมมองของอาจารย์ที่บอกว่ารัฐต้องไม่ควรรับผิดชอบเนี่ยก็คือในมุมของมหาภาคอาจารย์เข้าใจตอนที่เขามาสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะว่าจะไปอุดหนุนพิเศษที่ไม่ใช่สิทธิพื้นฐานเราก็เลยว่าไม่ควรเพราะว่ามันไม่ควรจะภาษีประชาชนเนี่ยภาพรวมเนี่ยมาทำกับจัดการกับตรงนี้แต่ถ้าเป็นสิทธิพื้นฐานควรต้องทำอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับแต่ทีนี้อาจารย์ชี้ประเด็นไปอีกจุดประเด็นหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็คือประเด็นที่บอกว่าต้องไปกระชากอีคนที่มันรับสวยกันออกมาแล้วไปยึดทรัพย์มาเลยตรงกับที่อาจารย์ใช่คือที่อาจารย์พยายามสื่อสารว่าน่าจะก็สัมภาษณ์เรื่องนี้นะว่าไปเอาคนทำผิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครไปเอามันออกมาแล้วให้คนนั้นมารับผิดชอบแล้วรับผิดชอบไปเลยเพราะบางทีไปโยนให้รัฐแต่รัฐสุดท้ายมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องรับผิดชอบเพราะมันคือเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ทีนี้ทุกครั้งรัฐรับผิดชอบเสร็จปุ๊บมันมีคนรับผิดไหมล่ะมันไม่มีไงประเด็นมันหายวันนี้สติก้าหาเจ้าหน้าที่รับผิดชอบได้ยังมันหายหัวไปไหนกันมันไปตายที่ไหนกันทุกวันนี้มันไม่มีไงเพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามพูดบอกว่าอาจารย์พูดถูกแต่ผิดเวลามันจะผิดเวลาได้ไงในเมื่อถ้าไม่พูดเวลานี้ที่มันกำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วมันจะพูดเวลาไหนเพราะนั้นเราเข้าใจผู้สูญเสียแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะพยายามป้องกันเมื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นอีกในอนาคตเพราะนั้นคนที่ควรเยียวยาเช่นร้านค้าก็ต้องเยียวยาร้านค้าเป็นคนสำคัญเพราะคุณเอาเงินไปยัดเขาคุณเอาเงินไปหัวเขาบางทีเจ้าหน้าที่อยู่เฉยซึ่งมันพร้อมจะรับไงเอาเงินให้มันก็รับเลยไงมันก็อำนวยความสะดวกซึ่งมันเป็นการช่อฉนช่อโกงเป็นการทุจริตเขาไม่ควรทำอยู่แล้วก็ต้องไปกระชากมันออกมาอย่างที่อาจารย์บอกนี่คือสิ่งที่อาจารย์สื่อสารว่าต้องหาคนรับผิดเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เอาภาษีไปจ่ายใครก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งเขาจะเป็นสิทธิพื้นฐานหรือเป็นสิทธิอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิอยู่แล้วแต่คำถามคือสุดท้ายรัฐบาลก็จะมาไล่บี้กับพวกเราเก็บภาษีเพิ่มเพราะไม่มีเงินจะจ่ายต้องไปกู้มันจะมีอะไรแบบนี้ไปตลอดเพราะฉะนั้นเวลานั้นรัฐบาลควรจะต้องทบทวนว่าตัวเองจะต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องมายึดทรัพย์แล้วเอาเงินเข้าคลังอันนี้สำคัญมันจะทำได้ไหมก็นั่นไงมันจะทำได้ไหมเคสเนี่ยผมอยากเห็นเหมือนกันว่าเคสเนี่ยมันต้องอยู่ที่รัฐบาลไงว่าจะจัดการยังไงแล้วสุดท้ายแล้วคำถามว่าเยียวยามึงได้เงินกันหรือยังทุกวันเนี่ยน้ำท่วมได้ครบหรือยังพระได้หรือยังเด็กได้หรือยังอะไรต่างๆนานาได้กันแล้วหรือยังสุดท้ายมันพูดว่าจะรับผิดชอบแต่ได้กันไหมล่ะคำถามสุดท้ายก็กลับไปที่เดิมว่าพูดกันบอกว่าเยียวยาเยียวยาเยียวยาได้กันสักบาทหรือยังหรือได้สมเหตุสมผลตามตารางที่วางไว้ไหมสุดท้ายมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนก็รู้สิทธิ์ไม่รู้สิทธิ์บางคนก็เสียสิทธิ์อะไรกันไปบ้างมันอีลุ่ยฉุยแฉะไปหมดมันไม่มีการจัดการบริหารจัดการมันไม่มีการโปรโมทแม้แต่อาจารย์เนี่ย FC หลายๆคนที่เห็นด้วยกับอาจารย์บางคนมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสิทธิ์พื้นฐานตรงนี้อยู่เวลามันเจอเรื่องแบบนี้ไม่มีการไปร้องเรียนไม่มีอะไรพอเวลาไม่มีเหตุการณ์ก็ไม่รู้เรื่องเพราะการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ดีการโปรโมทที่ไม่ดีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องที่นี่รัฐบาลไม่บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไม่ชี้แจงทำหลบซ่อนกลัวจะเสียผลประโยชน์กลัวจะเสียเงินออกจากหน่วยงานของตัวเองก็ปิดปากเงียบไม่พูดไม่ประกาศไม่โฆษณาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันหมกเขาเรียกอะไรมันซ่อนหลบในกันเต็มไปหมดอาจารย์เบียร์ในทางธรรมในทางศาสนาเราอยู่ในยุคนี้คือยุคอะไรยุคมืดมากเลยป่ะฮะก็ยุคเสื่อมมันดูเสื่อมขนาดนี้ใช่มันเป็นยุคเสื่อมอยู่แล้วเดี๋ยวพอเรื่องนี้พูดตรงๆนะอาจารย์ก็พอเรื่องนี้พอเงียบไปนะพอตอนนี้ข่าวดังใช่ไหมครับแต่พอเวลาผ่านไปเงียบไปมันก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คล้ายๆกับอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซันติก้าไม่ว่าจะเป็นมาลเทนบีเนี่ยคุณแม่คนหนึ่งที่เขาเสียลูกไป4 ปีแล้วนะทุกวันนี้ยังไม่ได้เยียวยาสักบาทนะเขาทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วนะฮะเคสนี้จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นอีกหรือเปล่าคือพอเรื่องเงียบไปปุ๊บทุกคนไม่ใส่ใจแล้วไงก็ไปดราม่าอย่างอื่นละเรื่องนี้ก็เงียบไปแล้วก็ไม่เกิดการเยียวยาขึ้นใช่นี่คือยุคเสื่อมใช่เพราะอันนี้อย่างที่เราคุยกันว่าทุกคนออกมาเรียกร้องเขาต้องได้รับเยียวยาก็ใช่ต้องได้รับตามสิทธิ์แต่ได้ไหมล่ะคำถามอันนี้ตรงประเด็นนะครับเพราะว่ามันไม่ควรจบที่เงินของประชาชนมันควรจะจบที่มีคนติดคุกมีคนยึดทรัพย์และจบยิ่งไปกว่านั้นอีกจบที่ปฏิรูปโครงสร้างราชการโครงสร้างการเมืองสักทีมิฉะนั้นมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเยียวยาไหมเยียวยาแต่ต้องติดคุกต้องยึดทรัพย์และต้องปฏิรูปด้วยมิฉะนั้นประเทศของเราก็เสื่อมอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันแต่ปฏิรูปเนี่ยมันมักจะมาเล็กกว่าคำว่าผลประโยชน์นะ
มันเล็กกว่ามากครับ ผลประโยชน์มันใหญ่กว่าคำว่าปฏิรูปไหมฮะ คือปฏิรูป มันก็เลยปฏิรูปไม่ได้สักทีเพราะผลประโยชน์มันทับอยู่หรือเปล่า คือปฏิรูปมันมาพร้อมกับเสียตังค์แต่ผลประโยชน์มันมาพร้อมกับได้ตังค์นั่นคือ ความแตกต่าง อาจารย์เรายังจะอยู่ในสังคมนี้ต่อไปใช่ไหมอาจารย์ ก็มันต้องอยู่ใช้ทำยังไง ก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นไป เราก็ต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอย่างเหตุการณ์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ยังมีการพูดทิ้งท้ายไว้ในคลิปวันนั้นด้วยซ้ำว่าถ้าเป็นอาจารย์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้หาอะไรเยียวยาเขาไม่ได้ เปิดรับบริจาคไหมก็เวลาน้ำท่วมก็อย่างให้เปิดบริจาคได้นี่ก็ถ้ามันจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันก็เปิดรับบริจาค ครับ อาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรับบริจาคด้วย ครับ แล้วก็จะช่วยถ้าช่วยได้บรรเทาภัยพิบัติแก่ใครได้ เราสามารถช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเมตตาธรรมต่อกันอย่างเงี้ย โอเคครับ